จะออกจากลูกขีดสูตรนี่ข้างล่างตึงสุกมาพอสุกหัวมันลงมานี่ปึ๊บแหลมนี่สิล่ะแค่ลีนมันนี่ถ้ามันขึ้นถ้ามันลงข้างบนลงข้างล่างแสดงว่ามันนั่นเสียงมันบ่ถือกันคันมันลีนตรงกับขาไส้มันนี่มันก็สิเป่าบ่ขึ้นบ่ลงถ้ามันติดมันบ่ไม้ตัวนี้ไปเตาะลีนมันนี่ข้างนี่ข้างไม้บางๆนี่ซอกนี่แสดงว่าได้บัดนี้ค่ะเสียงมันขึ้นมันลงเป็นเสียงเดียวกันถ้ามันบ่ได้ถ้ามันเสียงมันลงกันบ่ถ้าเสียงมันลงก็แสดงว่ามันบ่ถูกถ้าเฮาเป่าหีบขึ้นหีบเข้าหีบออกนี่แสดงว่าได้บัดนี้ค่ะเสียงมันเก่าคงที่เป่ามันก็ดัง